ซึ่งอยู่ในวงการกีฬาเหมือนกันนะเพราะว่าวันก่อนไปร่วมในงานมอบถ้วยคาราบาวครับน้าแอดคาราบาวน้าแอดคาราบาวแล้วอยู่ต่างประเทศนะตัวอยู่ต่างประเทศแต่ว่าใจเนี่ยอยู่ที่อุเทรถวายฮะโพสต์เฟซบุ๊กประกาศอุเทรสู้ตายคือโพสต์ตั้งแต่ประมาณตี 4เกือบตี 5นะคะคุณแอดคาราบาวเนี่ยโพสต์ว่าอุเทรสู้อุเทรสู้ตายเสียดายผมอยู่อังกฤษอันนี้เท้าความก่อนนะอยู่ต่างประเทศค่ะแต่ขอเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยถ้าบ้านนี้เมืองนี้มีแต่คนออกแบบแต่ขาดไร้ซึ่งช่างก่อสร้างโลกคงจบสิ้นไปนานแล้วอุเทรถวายกับจุฬาลงกรณ์เป็นเสมือนพี่น้องที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานแผ่นดินคนละผืนอุเทรเนี่ยผืนเล็กจุฬาเนี่ยผืนใหญ่มุ่งหวังให้ช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองให้รุ่งเรืองตราบมาจนทุกวันนี้แต่เหตุไฉนจุฬากลับใช้เล่ห์เพทุบายมายึดแผ่นดินผืนเล็กๆของเราชาวอุเทรจนต้องยืมมือท่านเปาในวงเล็บอาจจะหมายถึงศิษย์เก่ามาเอาผืนแผ่นดินของเรามันยุติธรรมแล้วหรือคุณแอดคาราบาวยังบอกด้วยนะคะว่าสมัยมหาสงครามโลกเอเชียบูรพาที่ญี่ปุ่นเนี่ยทิ้งระเบิดใส่สยามก็ได้บรรพชนของเราชาวเพาะช่างอุเทรถวายนี่แหละไปบูรณะซ่อมแซมจนกลับมาใช้ได้ดีดังเดิมตำนานเพาะช่างอุเทรถวายจะต้องย้ายแผ่นดินที่ในหลวงทรงพระราชทานให้กับพวกเราผมเนี่ยรับไม่ได้แล้วขอประท้วงจุฬาผู้นำมาซึ่งความไม่ชอบธรรมนี้ด้วยหากเรารักสามัคคีกันจริงนะคะจงคิดสมัครมือทินสีน้ำเงินคือความที่รวมรักสมัครคงครับพี่น้องแล้วก็แนบรูปมานะคะเป็น2รูปก็คือรูปที่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันคณะครูของอุเทรถวายเนี่ยออกมารวมตัวกันเมื่อวานนี้ครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นรูปเสื้อแล้วก็มีรูปเท้า3รูปนะคะครับคุณแอดเนี่ยบอกว่าได้ขอมอบนะ3 เกิบนี้นะเพื่อประท้วงจุฬาอันนี้คือข้อความเต็มๆที่ตัวโพสต์ฮะนะก็คือประเด็นเรื่องข้อพิพาทปัญหาที่ดินอุเทรถวายกับจุฬานะคุณแอดคาราบาวเนี่ยเป็นศิษย์เก่าอุเทรถวายนะแล้วร่วมแสดงความเห็นด้วยแต่ทีนี้ข้อความที่น้าแอดโพสต์เนี่ยนะถือได้ว่ารุนแรงมากเป็นการกล่าวหานะจุฬาใช้เล่ห์เพทุบายแล้วก็กล่าวหาท่านเปาเพราะวงเล็บไปด้วยว่าอาจเป็นศิษย์เก่าคือความเห็นผมนั้นเหมือนกับดิสเครดิตศาลนะแล้วก็ถัดมาคุณแอดได้บอกว่าประเด็นเรื่องการพระราชทานแผ่นดินเนี่ยร.6 พระราชทานแผ่นดินคนละผืนอุเทรผืนหนึ่งจุฬาผืนหนึ่งแยกกันอันนี้ในข้อความที่คุณแอดโพสต์แต่ทีนี้ความจริงมันเป็นเช่นนั้นหรือไม่อันนี้คือประเด็นที่ต้องคุยกันด้วยเหตุผลด้วยหลักฐานด้วยข้อเท็จจริงไม่ใช่ด้วยความนิยมในสถาบันใดสถาบันหนึ่งอันนี้เรียนด้วยความเคารพน้าแอดแล้วก็บรรดาศิษย์เก่าอุเทรถวายด้วยความเคารพน้าแอดเนี่ยชัดเจนนะท่านแสดงออกว่าเป็นศิษย์เก่าอุเทรถวายไปเล่นคอนเสิร์ตนะอันนี้คอนเสิร์ตเมื่อปี66ทางภาคเหนือนะฮะคอนเสิร์ตวันสีน้ำเงินก็คืออุเทรถวายคือประกาศโดยตลอดอะนะรุ่น40การต้อนรับดูแลเหมือนกับญาติผู้ใหญ่หรือเหมือนกับญาติสนิทเหมือนกับคานตามกันมานี่คือสิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเจอประกาศชัดตลอดมีโรงเรียนเดียวแหละพูดถึงประเด็นนี้ก่อนเพื่อว่าอะไรฮะเพื่ออยากจะขีดเส้นใต้ว่าประเด็นนี้ต้องคุยกันด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงไม่ใช่เอาสถาบันนิยมมาตั้งเป็นหลักบรรยากาศการเคลื่อนไหววันก่อนที่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันชาวสีน้ำเงินออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยขี่บิ๊กไบค์นะรวมไปถึงเดินขบวนกันเมื่อวานนี้ฮะก็เป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธนะแล้วก็ไปยื่นหนังสือไปยื่นข้อเรียกร้องเป็นสิทธิ์ที่แสดงออกได้ครับแต่ทีนี้การตัดสินใจเรื่องพวกนี้มันต้องมีเหตุผลมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงมาประกอบนี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะฮะแต่มีแบนเนอร์บางแบนเนอร์ที่มีการนำเสนอกันทีนี้อย่าปล่อยให้ถึงวันที่เราไร้บ้านหลังนี้เพราะถึงวันนั้นแม้ว่าเราจะรวมพลเป็นหมื่นเป็นแสนก็สายไปแล้วร่วมกันสู้ดีกว่าอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีเห็นไหมทีนี้ประเด็นตรงนี้คืออะไร1อย่างที่น้าแอดคาราบาวโพสต์ว่าช่างก่อสร้างอุเทรทำประโยชน์คุณประโยชน์มากมายประเด็นนี้ต้องยอมรับว่าศิษย์เก่าทุกสถาบันส่วนใหญ่จบออกไปก็ไปทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองทั้งนั้นไม่เว้นแม้แต่อุเทรถวายครับเป็นข้อเท็จจริงแต่ประเด็นนี้
มันไม่เกี่ยวกับการนำมาพิจารณาว่าที่ดินตรงนี้เป็นของใครนึกออกใช่ไหมครับมันต้องคุยกันด้วยเหตุผลประการที่สองถ้าเอาความเป็นสถาบันนิยมเข้ามาตั้งหลักมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะโดยเฉพาะการไปปลุกปั่นว่าร่วมกันสู้ดีกว่าอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีอย่างเงี้ยการที่ย้ายออกไปไม่ใช่การหมดสิ้นศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ที่น้าแอดไปโพสต์ว่าถ้าไม่มีช่างก่อสร้างแล้วเนี่ยโลกมันจบไปแล้วเขาไม่ได้ยุบมหาวิทยาลัยหรือว่าอุเทรนถวายแต่เป็นการย้ายไปตั้งอยู่ที่อื่นเพราะที่ตรงนี้ยุติแล้วว่าเป็นที่ของจุฬาธรรมศาสตร์ผมเนี่ยเคยเรียนธรรมศาสตร์ปีหนึ่งรุ่นผมเนี่ยเรียนที่ศูนย์รังสิตปีแรกปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ค่อยย้ายมาอยู่ที่ท่าพระจันทร์แล้วรุ่นน้องหลังจากนั้นปริญญาตรีทั้ง4 ปีเรียนที่ศูนย์รังสิตหมดเลยไม่ได้มาเรียนที่ท่าพระจันทร์ไม่ได้หมายความว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันลดลงนี่ต้องตั้งหลักคุยกันแบบนี้ก่อนอย่างแรกเพราะฉะนั้นการไปบอกว่าร่วมกันสู้ดีกว่าอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกที่มันบดบังเหตุผลขึ้นมาประการถัดมาทีนี้ฮะเรื่องข้อกฎหมายเรื่องข้อพิพาทเนี่ยมันยุติไปแล้วตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางแล้วหลังจากนั้นฝ่ายอุเทรนเองเนี่ยก็อุทธรณ์ต่อไปสู้ที่ศาลปกครองสูงสุดแล้วศาลปกครองสูงสุดก็ตัดสินยืนตามคำตัดสินศาลปกครองกลางเนี่ยคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดพิพากษาเมื่อ10 ธันวาคม ปี 65ตามศาลปกครองกลางเลยครับคือให้อุเทรนย้ายออกจากพื้นที่ของจุฬาภายใน60 วันนั่นคือปัญหาข้อพิพาทได้ข้อสรุปทางกฎหมายเป็นที่ยุติไปแล้วนี่นะครับแล้วก็ที่มีการอ้างว่าพระราชทานที่2 ผืนนะในคำตัดสินของศาลนี่มีการระบุนะพูดถึงประเด็นเรื่องการอ้างว่าที่เป็นของอุเทรนถวายนะศาลเนี่ยระบุว่าที่ผู้ฟ้องอ้างถึงกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทอ้างว่ามีความชอบธรรมที่จะรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทคืนเช่นเดียวกับสถานสวภาสภากาชาติไทยด้วยนั้นเมื่อพิจารณาในข้อเท็จจริงแห่งคดีแล้วไม่ปรากฏหลักฐานว่าจะมีพระบรมราชโองการพระราชทานที่ดินพิพาทให้แก่ผู้ฟ้องคืออุเทรนถวายในขณะเมื่อเริ่มก่อตั้งไม่ปรากฏเลยรวมถึงประเด็นดังกล่าวผู้ฟ้องก็คืออุเทรนเนี่ยควรยกขึ้นมากล่าวอ้างหรือกล่าวกันมาแล้วตั้งแต่ชั้นที่มีการตราพระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตำบลปทุมวันอำเภอปทุมวันจังหวัดพระนครให้จุฬาตั้งแต่ปี 2482 แล้วเป็นกรณีที่อยู่ในดุลพินิจของผู้เกี่ยวข้องต้องพิจารณาและดำเนินการเพื่อให้มีการออกกฎหมายโอนที่ดินพิพาทแก่วิทยาเขตอุเทรนถวายแต่เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าไม่ได้มีกฎหมายโอนที่ดินพิพาทให้แก่อุเทรนถวายจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทย่อมมีสิทธิ์เรียกร้องให้วิทยาเขตอุเทรนถวายขนย้ายและส่งมอบที่ดินพิพาทคืนเพราะฉะนั้นคดีจึงไม่อาจรับฟังได้นี่คือคำตัดสินของศาลปกครองกลางแล้วศาลปกครองสูงสุดก็ยืนตามนั้นครับเพราะฉะนั้นประเด็นว่าข้อพิพาทนี้ถูกนำไปต่อสู้ในชั้นศาลปกครองกลางและศาลปกครองสูงสุดศาลตัดสินไปแล้วทีนี้ความเห็นผมนะถ้าหากพี่อุเทนเนี่ยมีหลักฐานใหม่อย่างเช่นที่น้าแอดบอกว่ามีการพระราชทานแยกเป็น2 แปลงเนี่ยนำหลักฐานใหม่ไปร้องศาลปกครองเพื่อให้พิจารณาคดีใหม่เหมือนเวลาสู้เรื่องฮอปเวลจำได้ไหมฆ่าโง่ฮอปเวลมีหลักฐานใหม่ตอนนั้นทางรัฐเนี่ยแพ้แล้วนะใช่แพ้ศาลปกครองสูงสุดเลยแต่มีหลักฐานใหม่เอาไปสู้ต่อนะคุณพีรพันธ์เนี่ยนะแล้วก็ทีมคมนาคมยุคภูมิใจไทยยุคนั้นอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันครับสู้ตามกฎหมายจึงจะเป็นการสู้ที่สง่างามไม่ใช่ใช้มวลชนกดดันนี่ความเห็นผมนะฮะด้วยความเคารพนะฮะถ้ามีหลักฐานใหม่เอาไปหลักฐานว่าพระราชทานแยกเป็น2 แปลงเนี่ยแต่ในศาลเนี่ยระบุเลยว่าไม่ปรากฏไงทำไมไม่ปรากฏล่ะทีนี้เห็นไหมครับนอกจากนี้อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์วันนี้อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กค่ะนี่เป็นข้อความของอาจารย์อานนท์นะคะชาวอุเทรนถวายบางคนครับอย่าบิดเบือนประวัติศาสตร์เหมือนชาวสามกีบเลยครับ
ชาวสามกีบพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์ว่าจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้ให้ที่ดินแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ในความจริงก็คือจอมพลป.เนี่ยเป็นผู้ขอพระราชทานที่ดินและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเป็นผู้พระราชทานที่ดินให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชาวอุเทรนถวายบางส่วนพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์ว่าที่ดินของชาวอุเทรนถวายเนี่ยได้รับพระราชทานมาจากรัชกาลที่ 5แต่ความจริงก็คืออุเทรนถวายเช่าที่ดินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดินอ่านบทความที่อานนท์เขียนเกี่ยวกับที่ดินพระราชทานจุฬาลงกรณ์ได้เลยนะครับเอกสารชั้นต้นรวบรวมเอาไว้ทุกชิ้นแล้วอาจารย์อานนท์บอกว่ามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันทั้งหมดและสแกนได้เป็น PDF สแกนเอาไว้จนครบเลยไปสืบค้นมาจากหอประวัติของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแล้วอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เนี่ยก็ส่งหลักฐานชั้นต้นเนี่ยมาให้ผมแล้วก็ให้ท็อปนิวนะนั่นคือชุดนี้ครับเราขออนุญาตนำเสนอนะชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมีหลายแผ่นนะอันนี้เอกสารอ้างอิงที่ 1ก็คือหนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนายกสภาจัดการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับลงวันที่ 25 มกราคม รศ 129นะฮะคือเขากำลังตอกย้ำให้เห็นว่าการพระราชทานที่ดินนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยที่นำมาสู่บทสรุปตามที่อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์พูดอันนี้เอกสารอ้างอิงที่ 2รายงานการประชุมสภาจัดการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 1 27 มกราคม รศ 129ครับแล้วก็เนื้อหานี่ก็ระบุชัดเจนในโรงเรียนนี้นะจะเป็นที่สอนอะไรอย่างไรบ้างเห็นไหมฮะแล้วก็เอกสารอ้างอิงที่ 3รายงานการประชุมสภาจัดการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้านะฮะครั้งที่ 6 22 เมษายน พุทธศักราช 2456นะฮะแล้วก็มีรายละเอียดนะคือนี่อันนี้ตั้งแต่ก่อน 2475นะครับค่ะไม่ใช่หลัง 2475นะตั้งแต่ก่อน 2475แล้วนะที่สถาบันพระมหากษัตริย์พระราชทานมาแล้วก็มีรายละเอียดนะฮะจะสังเกตเห็นเนี่ยนะเสนอแปลนโรงเรียนข้าราชการพลเรือนตำบลปทุมวันเห็นไหมเนื้อที่แปลนด้านหน้าติดถนนอะไรยังไงมีรายละเอียดหมดฮะแล้วเอกสารอ้างอิงที่ 4ซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระเบียบการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนฮะเนี่ยก็มีการตราออกมาไว้และในนี้ก็ระบุมหาวิทยาลัยจะตั้งอยู่ตำบลปทุมวันในเนื้อที่ดินระหว่างถนนสระปทุมกับถนนหัวลำโพงนะด้านหน้าจะหลดถนนสนามม้าด้านหลังจดคลองสวนมีรายละเอียดหมดเห็นไหมฮะนี่แล้วก็ถัดไปฮะเอกสารอ้างอิงที่ 5ครับสำเนาประกาศพระบรมราชโองการบรรจุในศิลาพระฤกษ์โรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับนะประกาศนะสำเนาประกาศพระบรมราชโองการบรรจุในศิลาพระฤกษ์นะแล้วก็มีจริงๆมีเนื้อรายละเอียดเยอะเลยนะฉบับที่6นะเอกสารอ้างอิงที่ 6หนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทีนี้คราวนี้รัชกาลที่ 6แล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5แล้วก็มาล้นเกล้ารัชกาลที่ 6เรื่องพระฤกษ์ในพระราชพิธีก่อรากโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่ 6ก็สานต่อเนี่ยนี่ครับแล้วก็มีรายละเอียดฮะว่าขอพระราชาทูลเกล้าถวายวันจันทร์ที่ 3 มกราคมนะมีรายละเอียดว่าจะทำพิธีอย่างไรแล้วก็รายการที่ 7บัญชีทองเงินที่บรรจุในการก่อพระฤกษ์โรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีรายการหมดบัญชีเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างสิ่งของนะที่บรรจุในหีบศิลาฤกษ์ก็อยู่ในเอกสารอ้างอิงฉบับที่8ฮะรายการที่8นะฮะสิ่งของที่โรงเรียนข้าราชการพลเรือนบรรจุในหีบศิลาฤกษ์ครับนะรายการที่9ครับเอกสารอ้างอิงจดหมายทูลเชิญเสนาบดีกระทรวงธรรมการฮะโดยสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์ตั้งแต่พศ 2471นะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก่อนปี 2475 นะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เอาไปบิดเบือนว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยมาตีความใหม่หลัง 2475 อันนี้ไม่จริง ในหลวงร5ร6นะต่อเนื่องมาครับ อันนี้คือแผนที่ครับนี่เป็นแผนที่ประกอบอยู่ในเอกสาร อยู่ในเอกสารประกอบนะอ้างอิงนะฉบับเท่าไหร่ฮะนี่เป็นแผนที่ประกอบนะฮะแล้วนี่เอกสารอ้างอิงฉบับที่10ฉบับที่11นะฉบับที่12มีรายละเอียดหลายการนะที่อาจารย์อานนท์รวบรวมมาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์อันนี้เอกสารอ้างอิงฉบับที่13นะก็คือพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์นะฮะเอกสารอ้างอิงฉบับที่13นะถูกไหมฮะพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์นะซึ่งก็จะมีเนื้อหารายละเอียดนะมีแผนที่แนบท้ายมีรายละเอียดหมดนะฮะเอกสารอ้างอิงฉบับที่4พระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตำบลปทุมวันให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพุทธศักราช 2482 โอ้ นะมีรายละเอียดอีกครับ ค่ะ นะนี่ครับนะอันนี้คือหลัง 2475 ทีเนี้ยแต่เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเอกสารเชื่อมโยงกันหมด ค่ะ นะนี่ครับแล้วถัดไปเอกสารอ้างอิงนะที่15นะพระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้สภากาชาดไทยนะอันเนี้ยถ้ามีการโอนไปให้หน่วยงานเฉพาะก็จะมีแบบนี้มาแต่กรณีของอุเทนเนี่ยไม่มีไง ค่ะ ไม่มีทั้งก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองและหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ใช่ อันนี้คือข้อมูลที่อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เนี่ยได้รวบรวมมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปศึกษาได้ในบทความอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ค่ะ เพราะฉะนั้น1ในแง่ของกฎหมายศาลปกครองสูงสุดตัดสินแล้ว ค่ะ ถ้าไม่ทำตามคำตัดสินศาลเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยอาจโดน157ได้ ค่ะ 2ในแง่ของประวัติศาสตร์ก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่อาจารย์อานนท์นำเสนอ ค่ะ แล้วก็3ในแง่ของการบริหารจัดการมันไม่ใช่การลดศักดิ์ศรีมันไม่ใช่การทำลายสถาบันอุเทรนถวายแต่เป็นการย้ายที่ตั้งนะฮะนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วอาจารย์ธงทองจันทรางสุศาสตราจารย์ดรธงทองจันทรางสุได้เคยเขียนบทความเอาไว้ฮะเนี่ยเขียนบทความเป็นประเด็นเป็นข้อว่าประเด็นเรื่องข้อพิพาทเนี่ยมันยุติไปแล้วตามคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดนะนี่ครับแล้วได้ทราบจากข่าวว่ากระทรวงอุดมศึกษามีแนวทางจะแก้ปัญหายืดเยื้ออันนี้นะโดยให้ไปจัดการเรียนการสอนในวิทยาเขตหรือสถานที่อื่นเพื่อให้เป็นไปตามคำตัดสินของศาลแล้วอาจารย์ธงทองนี่บอกว่านะประเด็นที่มีคนถกเถียงอภิปรายว่าถ้าหากอุเทนไม่อยู่แล้วเนี่ยจุฬาจะเอาที่ดินไปจัดผลประโยชน์หรือทำธุรกิจนี่เป็นประเด็นคาใจหลายคน ค่ะ นะอาจารย์ธงทองบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นการหลงประเด็นหลงตรรกะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินย่อมมีความชอบธรรมที่จะนำที่ดินดังกล่าวไปใช้ประโยชน์ได้ตามที่เห็นสมควรแล้วอาจารย์ธงทองบอกว่าจากความรู้ส่วนตัวของผมพื้นที่ตรงนี้มีแผนการใช้ที่ดินเพื่อประโยชน์ในการศึกษามานมนานแล้วแต่ถ้าวันข้างหน้าหากจุฬาคิดปรับแผนไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็เป็นเรื่องที่ประชาคมจุฬารวมถึงประชาชนทั่วไปซึ่งก็รวมถึงชาวอุเทนด้วยนะก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะจุฬาลงกรณ์เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดถ้ามีเรื่องทุจริตคิดมิชอบขึ้นไม่ต้องเดือดร้อนถึงคนอื่นหรอกคนในจุฬาเองนิสิตจุฬาเองทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันเขาย่อมไม่อยู่นิ่งเฉยอย่างแน่นอนครับอันนี้อาจารย์ธงทองให้ความเห็นเอาไว้ประเด็นที่ว่าถ้าไม่อยู่แล้วจุฬาจะเอาที่ดินไปใช้อย่างอื่นก็ตอนนี้มันยังไม่เกิดแล้วตามแผนก็คือเขาจะใช้ตามการศึกษาแล้วต่อให้เขาเปลี่ยนแผนในอนาคตมันก็เป็นเรื่องที่ประชาคมอื่นๆตามกฎหมายอื่น
สามารถดำเนินการกำกับดูแลได้ อันนี้คืออาจารย์ธงทองจันทรางสุฮะ ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้เราจึงเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวคุณสุภมาศอิสระภักดีนะฮะเมื่อวานนี้เดินทางไปรับเรื่องด้วยตนเอง อันนี้คุณกรณิตงามสุคนรัตนาประธานคณะทำงานของรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการสรุปไว้ฮะคือตั้งใจมารับเรื่องด้วยตนเอง ทั้งที่ข้อกฎหมายยุติแล้ว แต่ด้วยเจตนาดีที่ต้องการให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย แล้วเรื่องนี้ทางกระทรวงอวมีความเป็นห่วงและตั้งใจมารับเรื่อง ข้อเรียกร้องทั้งหมดให้ทุกภาคส่วนนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาหาทางคลี่คลายปัญหาเร็วที่สุดเหมาะสมและเป็นธรรมที่สุดอย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาต้องเคารพและยึดหลักของกฎหมายโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาของประเทศเป็นสำคัญ ค่ะ อันนี้คือจุดยืนและการดำเนินงานของกระทรวงอวที่นายกเศรษฐารัฐบาลเนี่ยมอบให้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ คือจะจัดการยังไงก็ต้องทำตามกฎหมายไง ค่ะ แล้วตอนนี้ศาลตัดสินไปแล้วว่าต้องย้าย ถ้าไม่ย้ายคนที่จะต้องถูกดำเนินคดี157อย่างแรกเลยคือผู้บริหารของทั้งสองสถาบันน่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ เพราะศาลตัดสินแล้วไง แล้วกรณีนี้ระดับนโยบายจึงไปอำนวยความสะดวก การย้ายมีอุปสรรคอะไรไหมนะปีหนึ่งยังรับอยู่แต่ให้เรียนที่วิทยาเขตใหม่ไหมแล้ววิทยาเขตใหม่มีอุปกรณ์อะไรพร้อมต้องการงบสนับสนุนอย่างไรท่าทีของอวจึงพร้อมที่จะสนับสนุนตรงนี้ แต่ตอนนี้พอยันกันอยู่อย่างเงี้ยมันจึงกลายมาเป็นประเด็นออกจากประเด็นหลักกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีกลายเป็นเรื่องของสถาบันนิยม ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาตรงนั้น ค่ะ นะฮะถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยไม่สามารถย้ายที่ไหนไปได้เลยอะธรรมศาสตร์ก็ย้ายไปไม่ได้ ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ไปดูศูนย์รังสิตใหญ่โตมาก ผมไปเรียนแรกๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างในจนเหนื่อย ค่ะ เดินไปหาส้มตำกินยากมาก เดี๋ยวนี้เจริญมาก เดี๋ยวนี้กลายเป็นเมืองใหญ่ แล้วสามารถขยายอาคารต่างๆ เยอะแล้วก็สถาบันหลายสถาบันก็เป็นแบบนี้นะเรื่องนี้จึงต้องหาทางออกให้ได้ ค่ะ นะแล้วก็อุเทนเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ยังไม่เป็นที่ยุติในเดอะสแตนดาร์ดล่าสุดฮะเปิด4พื้นที่แผนย้ายอุเทนถวายออกจากจุฬา ค่ะ นะฮะมทรตะวันออกวิทยาเขตบางพระชลบุรี680ไร่มทรตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถกทมแล้วก็มีผู้สนใจบริจาคที่ดินเขตมีนบุรี24ไร่ในกทมแล้วก็พื้นที่ราชพัสดุสมุทรปราการ150ไร่ ค่ะ อันหลังเนี่ยมีข้อตกลงก่อนหน้านี้แล้วด้วย แต่สุดท้ายไม่ดำเนินการตามนั้น ที่สมุทรปราการใช่ไหมคะ ใช่ฮะอันนี้เป็นข้อสรุปที่เดอะแซนดาร์ดที่เขาไปประมวลมาจากการตอบกระทู้ก่อนหน้านี้ ค่ะ นะนี่คือแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องนี้ฮะข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างจุฬาเจ้าของที่ดินกับอุเทนถวาย ค่ะ นะจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรไม่ให้มันบานปลายไปสู่ประเด็นอื่น มันต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายนะมันต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเป็นสำคัญ ค่ะ นะอันนี้คือประเด็นเรื่องที่ดิน มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ